ถ้าผมบอกว่ามีบริษัทหนึ่งที่ลมหายใจของเขายาวนานกว่าเส้นแบ่งพรมแดนประเทศคุณจะเชื่อไหมครับลองจินตนาการย้อนกลับไปในปี1615ยุคที่กาลิเลโอยังต้องเถียงกับศาลศาสนาเรื่องโลกกลมยุคที่อเมริกายังเป็นเพียงผืนป่าว่างเปล่าและสยามเรายังอยู่ในสมัยอยุธยาตอนกลางนั่นคือวินาทีที่ซูมิโตโมถือกำเนิดขึ้นไม่ใช่ในตึกระฟ้าแต่จากร้านขายยาและหนังสือเล็กๆของอดีตพระสงฆ์รูปหนึ่งแต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดครับสิ่งที่แปลกประหลาดจนน่าขนลุกคือตลอด400ปีที่ผ่านมาอาณาจักรแห่งนี้ผ่านการเปลี่ยนผ่านของคู่อำนาจที่รุนแรงที่สุดตั้งแต่การล่มสลายของโชกุนโตกุกาวะมาจนถึงวันที่ญี่ปุ่นพ่ายแพ้สงครามโลกครั้งที่2ย่อยยับในตอนนั้นนายพลแมคอาร์เธอร์จากกองทัพสหรัฐสั่งประหารชื่อซูมิโตโมทิ้งสั่งยุบกลุ่มไซบัตสึยึดทรัพย์สินและห้ามผู้บริหารเดิมกลับมาทำงานกะเอาให้ตายสนิทและหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์แต่เชื่อไหมครับวันนี้พวกเขากลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมแทรกซึมอยู่ในทุกอนูชีวิตคุณโดยที่คุณไม่เคยเอะใจเลยและนี่คือความย้อนแย้งที่น่าสนใจที่สุดของโลกธุรกิจครับในยุคที่เราบูชาตัวบุคคลถ้าพูดถึง Apple เราเห็นหน้าสตีฟจ็อบส์ถ้าพูดถึง Tesla เราเห็นหน้าอีลอนมัสก์แต่ถ้าผมถามคุณตอนนี้ว่าใครคือเจ้าของซูมิโตโมหรือใครคือ CEO ที่เป็นหน้าตาของบริษัทผมกล้าพนันว่าคุณตอบไม่ได้และไม่ใช่แค่คุณครับแม้แต่คนญี่ปุ่นส่วนใหญ่ก็ตอบไม่ได้เพราะนี่คืออาณาจักรธุรกิจมูลค่ามหาศาลที่ถูกออกแบบมาให้ไม่มีพระเอกตลอด400ปีพวกเขาไม่ได้ฝากชะตากรรมไว้กับอัจฉริยะเพียงคนเดียวไม่มีศาสดาให้กราบไหว้มีเพียงตราสัญลักษณ์รูปบ่อน้ำสี่เหลี่ยมและกฎเหล็กประจำตระกูลที่ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งกว่ากฎหมายคำถามสำคัญที่ผมอยากชวนคุณคิดตามในคลิปนี้คือองค์กรที่ไม่มีซูเปอร์ฮีโร่เอาตัวรอดจากวิกฤตที่ฆ่าบริษัทยักษ์ใหญ่มานับร้อยปีได้อย่างไรคำตอบนั้นไม่ได้ซ่อนอยู่ในห้องบอร์ดบริหารหรูหราในโตเกียวหรอกครับแต่มันถูกฝังลึกอยู่ในหุบเขาที่ชื่อว่าเบชิเมื่อเกือบ300ปีก่อนสถานที่ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นขุมทรัพย์ที่สร้างความมั่งคั่งมหาศาลแต่แลกมาด้วยความพินาศของสิ่งแวดล้อมและความโกรธแค้นของผู้คนจนเกือบทำให้อาณาจักรนี้ต้องล่มสลายตั้งแต่ยังไม่ทันได้โตและการตัดสินใจของพวกเขาในวันนั้นเองคือจุดกำเนิดของ DNA ที่ทำให้ซูมิโตโมกลายเป็นอมตะจนถึงทุกวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องราวของซูมิโตโมครับย้อนกลับไปในช่วงที่ญี่ปุ่นกำลังเร่งสร้างชาติให้ทันตะวันตกทองแดงเปรียบเสมือนทองคำที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจและหัวใจสำคัญของเส้นเลือดใหญ่นั้นอยู่ที่เหมืองทองแดงเบชชิคอปเปอร์ไมน์บนเกาะชิโกกุที่นี่คือหม้อข้าวใบใหญ่ที่สุดของซูมิโตโมที่ขุดทองแดงออกมามหาศาลต่อเนื่องถึง280ปีแต่ภายใต้ตัวเลขกำไรที่พุ่งทะยานนั้นมีความจริงที่น่าเกลียดซ่อนอยู่ครับกระบวนการถลุงแร่ในยุคนั้นปล่อยก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ออกมาอย่างมหาศาลควันพิษลอยปกคลุมทั่วหุบเขาฝนที่ตกลงมากลายเป็นฝนกรดต้นไม้เขียวขจีที่เคยมีนับแสนไร่ทยอยยืนต้นตายจนภูเขากลายเป็นสีน้ำตาลแดงแห้งแล้งเหมือนนรกบนดินแม่น้ำเน่าเสียข้าวในนาชาวบ้านล้มตายจนนำไปสู่การประท้วงที่รุนแรงชาวบ้านที่โกรธแอซิดเตรียมจะบุกเผาบริษัทนี่คือวิกฤตที่ใหญ่ที่สุดเพราะซูมิโตโมกำลังทำร้ายแผ่นดินเกิดของตัวเองเพื่อแลกกับเงินในสถานการณ์แบบนี้ถ้าเป็นบริษัททั่วไปในยุคนั้นทางออกคงหนีไม่พ้นการจ่ายเงินปิดปากหรือใช้เส้นสายรัฐบาลกดดันชาวบ้านให้เงียบแต่ซูมิโตโมเลือกทำในสิ่งที่บ้าบิ่นกว่านั้นครับผู้จัดการใหญ่ในขณะนั้นชื่อเทโกะอิบะตัดสินใจทุบหม้อข้าวตัวเอง
เขาประกาศย้ายโรงถลุงแร่ที่ทำกำไรมหาศาลออกจากภูเขาไปสร้างใหม่บนเกาะล้างกลางทะเลที่ชื่อชิซากะจิมะซึ่งห่างออกไป20กิโลเมตรเพื่อให้ควันพิษไม่รบกวนชาวบ้านทั้งที่ต้องใช้เงินลงทุนมหาศาลจนบริษัทแทบจะล้มละลายแต่นั่นยังไม่พีคเท่าสิ่งที่เขาทำต่อจากนั้นครับเขาประกาศว่าเราต้องคืนสภาพเดิมให้กับภูเขาไม่ใช่แค่หยุดทำลายแต่ต้องซ่อมแซมโปรเจกต์ปลูกป่าชดใช้กรรมจึงเกิดขึ้นอีบะสั่งให้เกณฑ์คนงานและนักพฤกษศาสตร์มาช่วยกันปลูกต้นไม้ใหม่นับล้านต้นบนดินที่แทบจะปลูกอะไรไม่ขึ้นพวกเขาต้องแบกดินขึ้นภูเขาทีละตะกร้าทีละตะกร้าปีแล้วปีเล่าโดยที่รู้ดีว่าตัวเองอาจจะตายไปก่อนที่ต้นไม้เหล่านี้จะโตเป็นร่มเงาด้วยซ้ำมันคือแนวคิด CSR Corporate Social Responsibility ที่เกิดขึ้นก่อนที่โลกจะมีคำศัพท์นี้ใช้เป็น100 ปีและนี่แหละครับคือจุดกำเนิดปรัชญาที่ซูมิโตโมยึดถือมาตลอดผลประโยชน์ทางธุรกิจต้องไม่ขัดแย้งต่อผลประโยชน์ของสังคมเพราะถ้าภูเขาอยู่ไม่ได้ชาวบ้านอยู่ไม่ได้บริษัทก็ไม่มีวันอยู่รอดลองมองดูภาพภูเขาเบชิในวันนี้สิครับมันกลับมาเขียวชอุ่มจนคุณดูไม่ออกเลยว่าครั้งหนึ่งที่นี่เคยเกือบกลายเป็นทะเลทรายเพราะน้ำมือมนุษย์ถ้าฮาร์ดแวร์ของซูมิโตโมคือเหมืองทองแดงและโรงงานอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ที่รันระบบปฏิบัติการนี้มา400 ปีกลับไม่ใช่ตำราบริหารธุรกิจจากฮาร์วาร์ดแต่เป็นจดหมายเก่าๆฉบับหนึ่งที่เขียนโดยพระครับใช่ครับคุณฟังไม่ผิดผู้ก่อตั้งจิตวิญญาณของกลุ่มมาซาโทโมซูมิโตโมเดิมทีเป็นพระภิกษุและสิ่งที่ท่านทิ้งไว้ไม่ใช่เทคนิคการหาเงินแต่คือหลักปรัชญาที่ชื่อว่ามนจุอินชิงากิใจความสำคัญที่สั้นแต่ทรงพลังที่สุดคือวลีที่ว่าฟุสุฟุริหรือจงอย่าไล่ล่าผลกำไรฉาบฉวยคำนี้แหละครับที่เป็นเหมือนยันกันภัยให้ซูมิโตโมตลอด4 ศตวรรษในขณะที่โลกธุรกิจยุคใหม่สอนให้เรา move fast and break things โตให้ไวทำลายกฎเก่ากอบโกยให้ทันกระแสแต่ซูมิโตโมเลือกที่จะเดินสวนทางพวกเขาเชื่อว่าความไวคือความเสี่ยงและกำไรที่ได้มาง่ายๆมักจะหายไปง่ายๆเสมอลองมองดูบริษัทสตาร์ทอัพยุคนี้สิครับหลายบริษัทพุ่งทะยานเป็นยูนิคอร์นสร้างมูลค่าพันล้านในไม่กี่ปีแต่พอเจอวิกฤตความเชื่อมั่นหรือผู้บริหารทุจริตเพียงครั้งเดียวก็พังทลายลงเหมือนปราสาททรายที่เราเห็นในข่าวกันบ่อยๆแต่สำหรับซูมิโตโมกฎของเขาเขียนไว้ชัดเจนว่าเครดิตสำคัญกว่ากำไรแม้กฎหมายจะบอกว่าทำได้แต่ถ้ามันผิดศีลธรรมของตระกูลพวกเขาจะไม่ทำนี่คือกฎที่มองไม่เห็นแต่แข็งแกร่งยิ่งกว่าเหล็กกล้ามันเปลี่ยนจากพ่อค้าธรรมดาให้กลายเป็นสถาบันที่น่าเชื่อถือถึงขนาดที่ว่าในอดีตรัฐบาลญี่ปุ่นเองยังต้องมากู้เงินจากซูมิโตโมในยามวิกฤตเพราะมั่นใจว่าองค์กรนี้ไม่มีวันล้มและไม่มีวันโกงการยึดถือคำสัญญามากกว่าตัวเงินอาจจะทำให้ซูมิโตโมดูเชื่องช้าในสายตานักลงทุนที่ชอบความหวือหวาพวกเขาไม่ค่อยมีข่าวพาดหัวใหญ่โตไม่มีการเปิดตัวสินค้าที่โลกตะลึงแต่ความเชื่องช้านี้แหละครับคือความมั่นคงที่ทำให้พวกเขารอดพ้นจากกับดักที่ฆ่าคู่แข่งมานักต่อนักเพราะในเกมยาว400 ปีคนที่ชนะไม่ใช่คนที่วิ่งเร็วที่สุดแต่คือคนที่ยืนระยะได้นานที่สุดโดยไม่สะดุดขาตัวเองล้มและเมื่อรากฐานจิตวิญญาณแข็งแกร่งขนาดนี้แล้วทำไมบริษัทที่มีหลักการดีขนาดนี้ถึงยังบอกว่าไม่มีใครเป็นพระเอกเราไปดูโครงสร้างการบริหารที่แปลกประหลาดที่สุดในพาร์ทต่อไปกันครับลองจินตนาการถึงความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดของบริษัทอย่าง Tesla หรือ Meta ในวันนี้ดูสิครับมันไม่ใช่คู่แข่งและไม่ใช่เทคโนโลยีแต่มันคือตัวบุคคล
ถ้าวันหนึ่งอัจฉริยะผู้นำทัพหายไปเวทมนต์ของบริษัทอาจจะหายไปพร้อมกับเขานี่คือกับดักที่เรียกว่า Founder's Trap ที่ฆ่าบริษัทมานักต่อนักแต่ซูมิโตโมแฮกระบบนี้ได้ตั้งแต่เมื่อ100 กว่าปีก่อนครับพวกเขายอมรับความจริงที่โหดร้ายข้อหนึ่งว่าสายเลือดไม่ได้การันตีความเก่งการที่คุณเป็นลูกหลานตระกูลซูมิโตโมไม่ได้แปลว่าคุณจะบริหารธุรกิจเป็นดังนั้นพวกเขาจึงสร้างระบบการปกครองที่แยกอำนาจการถือครองออกจากอำนาจการบริหารอย่างเด็ดขาดตระกูลซูมิโตโมถอยออกไปเป็นเพียงสัญลักษณ์คอยรักษาคุณค่าและจิตวิญญาณส่วนอำนาจการตัดสินใจทางธุรกิจทั้งหมดถูกส่งไม้ต่อให้กับโซริจิหรือผู้จัดการใหญ่ที่เป็นมืออาชีพซึ่งไต่เต้ามาจากความสามารถล้วนๆไม่ใช่นามสกุลนี่คือต้นกำเนิดของระบบ Professional Management ที่มาก่อนที่โลกตะวันตกจะมีโรงเรียนสอน MBA เสียอีกครับระบบนี้เองครับคือคำตอบว่าทำไมซูมิโตโมถึงไม่ล้มหายตายจากไปเหมือนโคแดกรีโนเกียที่ยึดติดกับความสำเร็จเดิมๆจนปรับตัวไม่ทันในองค์กรที่มีฮีโร่หรือ CEO ที่เปรียบเสมือนพระเจ้าลูกน้องมักจะไม่กล้าขัดแย้งและนั่นคือจุดตายแต่ในซูมิโตโมเมื่อไม่มีใครใหญ่ไปกว่าสถาบันการตัดสินใจจึงขับเคลื่อนด้วยตรรกะไม่ใช่อีโก้เมื่อธุรกิจเหมืองเริ่มโรยลาพวกเขาก็กล้าตัดทิ้งแล้วกระโดดไปทำสายไฟเมื่อธุรกิจการค้าเริ่มตันพวกเขาก็ขยับไปทำธนาคารพวกเขาไม่เคยตกหลุมรักสินค้าตัวเองแต่ซื่อสัตย์ต่อความอยู่รอดขององค์กรเท่านั้นการไม่มีพระเอกจึงไม่ใช่จุดอ่อนแต่มันคือสุดยอดภูมิคุ้มกันที่ทำให้พวกเขากลายเป็นกิ้งก่าที่เปลี่ยนสีได้ตามยุคสมัยไม่ใช่ไดโนเสาร์ที่รอวันสูญพันธุ์แต่ถึงแม้ระบบจะดีแค่ไหนบททดสอบที่โหดร้ายที่สุดกำลังรอพวกเขาอยู่ข้างหน้าบททดสอบที่มีชื่อว่าสงครามโลกที่จะเปลี่ยนทุกอย่างให้กลายเป็นเท่าฐานวันที่15 สิงหาคม 1945 เสียงประกาศยอมแพ้สงครามของจักรพรรดิผ่านวิทยุไม่ได้หมายถึงแค่จุดจบของกองทัพญี่ปุ่นครับแต่มันคือใบมรณบัตรของซูมิโตโมด้วยในสายตาของผู้ชนะอย่างอเมริกากลุ่มบริษัทไซบัสึคือปีศาจร้ายที่สร้างอาวุธและขับเคลื่อนสงครามนายพลแมคอาร์เธอร์แห่ง GHQ จึงมีคำสั่งเด็ดขาดยุบไซบัสึทิ้งซะหุ้นทั้งหมดถูกยึดผู้บริหารระดับสูงโดนไล่ออกและห้ามกลับมาทำงานและที่เจ็บปวดที่สุดคือคำสั่งห้ามใช้ชื่อซูมิโตโมอีกต่อไปลองนึกภาพดูสิครับชื่อที่บรรพบุรุษสร้างมา300 ปีจู่ๆกลายเป็นคำต้องห้ามบริษัทลูกต่างๆแตกกระสานซ่านเซนเหมือนผึ้งแตกรังต้องเปลี่ยนชื่อหนีตายกันอุตลุดจากซูมิโตโมแบงก์กลายเป็นโอซาก้าแบงก์จากซูมิโตโมเมทัลกลายเป็นฟูโซเมทัลอาณาจักรที่เคยยิ่งใหญ่ถูกหั่นเป็นชิ้นๆจนไม่เหลือเขาเดิมในทางกฎหมายซูมิโตโมตายไปแล้วครับแต่สิ่งที่กองทัพสหรัฐประเมินพลาดไปคือพวกเขาทำลายได้แค่ร่างกายแต่ทำลายวิญญาณไม่ได้ครับแม้บริษัทแม่จะถูกยุบตราสัญลักษณ์ถูกปลดลงแต่พนักงานและผู้บริหารที่กระจัดกระจายไปยังคงยึดถือจิตวิญญาณของซูมิโตโมอยู่ในหัวใจพวกเขายังคงนัดพบปะกันอย่างลับๆยังคงช่วยเหลือกันทางธุรกิจเหมือนพี่น้องที่พัดพรากเลือนไม่ใช่ด้วยคำสั่งแต่ด้วยความผูกพันที่เรียกว่าความภักดีที่เงินซื้อไม่ได้และเมื่อสนธิสัญญาสันติภาพถูกลงนามในปี 1952 ทันทีที่คำสั่งแบนถูกยกเลิกสิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้นครับบริษัทลูกที่แตกขสานซ่านเซนเหล่านั้นต่างพร้อมใจกันกลับมาเปลี่ยนชื่อคืนเป็นซูมิโตโมอย่างรวดเร็วราวกับรอเวลานี้มาตลอดการกลับมารวมตัวกันครั้งนี้ไม่ได้กลับมาในรูปแบบบริษัทเดียวที่มีเจ้าของคนเดียวเหมือนเดิมอีกแล้วแต่พวกเขากลับมาในรูปแบบเคเลสึหรือกลุ่มพันธมิตรที่เข้มแข็งยิ่งกว่าเดิมโดยมีสัญลักษณ์คือฮากุซุยไก่
หรือสภาคณะผู้บริหารสูงสุดที่เปรียบเสมือนโต๊ะกลมของอัศวินที่ผู้นำของแต่ละบริษัทมานั่งประชุมกันเพื่อกำหนดทิศทางโดยไม่มีใครเป็นเจ้านายใครแต่ทุกคนยอมรับในกฎเกณฑ์เดียวกันนี่คือเหตุผลที่ซูมิโตโมะฆ่าไม่ตายเพราะพวกเขาไม่ได้ถูกเชื่อมโยงด้วยสัญญาจ้างแต่เชื่อมโยงด้วยศรัทธาและศรัทธานี้แหละครับที่จะพาพวกเขาก้าวออกจากเท่าฐานสงครามไปสู่การเป็นผู้อยู่เบื้องหลังความเจริญของโลกยุคใหม่ในพาร์ทต่อไปถ้าผมท้าให้คุณใช้ชีวิต1 วันโดยห้ามแตะต้องอะไรที่เกี่ยวข้องกับซูมิโตโมะเลยผมบอกได้เลยว่าคุณแพ้ตั้งแต่วินาทีแรกที่ลืมตาตื่นครับเพราะทันทีที่คุณหยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมาเช็คแผ่นวงจรยืดหยุ่น FPC ข้างในหรือวัสดุขั้วบวกในแบตเตอรี่อาจมาจากเหมืองและการผลิตของพวกเขาพอคุณขับรถไปทำงานยางรถยนต์ที่คุณใช้อาจเป็นดันลอปหรือฟาลเคนซึ่งอยู่ในเครือของพวกเขาหรือแม้แต่รถมาสด้าที่คุณขับธนาคารหลักของพวกเขาก็คือซูมิโตโมะมิตซุยถนนที่คุณวิ่งผ่านสายไฟที่อยู่เหนือหัวหรือแม้แต่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่คุณกินในยามดึกวัตถุดิบเหล่านั้นอาจถูกนำเข้าโดยบริษัทเทรดดิ้งของซูมิโตโมะนี่คือโมเดลธุรกิจที่เรียกว่าโซโกโชชะหรือบริษัทการค้าสากลที่ค้าขายตั้งแต่ไม้จิ้มฟันยันเรือรบพวกเขาไม่ได้ทำตัวเป็นดาราหน้ากล้องที่ต้องแปะโลโก้ระบนสินค้าให้คุณเห็นแต่เลือกเป็นผู้กำกับหรือคนเขียนบทที่อยู่เบื้องหลังคอยจัดหาทรัพยากรพลังงานและเงินทุนให้โลกหมุนไปได้ทำไมต้องซ่อนตัวทำไมไม่สร้างแบรนด์มือถือแข่งกับ Apple คำตอบคือปรัชญาเดิมครับความมั่นคงการทำสินค้าผู้บริโภค B2C ต้องวิ่งตามแฟชั่นแข่งกันโฆษณาและเสี่ยงที่จะตกเทรนด์แต่การคุมต้นน้ำและโครงสร้างพื้นฐาน Infrastructure คือการคุมเกมที่แท้จริงไม่ว่าเทรนด์โลกจะเปลี่ยนจากรถน้ำมันไปเป็นรถไฟฟ้าซูมิโตโมะก็รอดเพราะพวกเขาขายทองแดงที่ต้องใช้ในสายไฟไม่ว่าใครจะชนะสงครามมือถือซูมิโตโมะก็รอดเพราะทุกคนต้องใช้วัตถุดิบเคมีภัณฑ์จากเขาการทำตัวเป็นอากาศอาจจะไม่มีใครมองเห็นแต่ขาดเมื่อไหร่คือตายเมื่อนั้นและนี่คือสถานะที่ทรงพลังที่สุดที่ธุรกิจหนึ่งจะไปถึงได้ครับสุดท้ายแล้วเรื่องราวการเดินทาง400 ปีของซูมิโตโมะสอนอะไรเรามันสอนให้เรารู้ว่าในโลกธุรกิจที่ทุกคนวิ่งแข่งกันเป็นที่หนึ่งแข่งกันเป็นยูนิคอร์นแข่งกันทำกำไรสูงสุดรายไตรมาสอาจจะเป็นเป้าหมายที่ผิดถนัดครับซูมิโตโมะไม่เคยพยายามเป็นบริษัทที่รวยที่สุดในโลกไม่เคยพยายามเป็นบริษัทที่เท่ที่สุดในสายตาคนรุ่นใหม่แต่พวกเขาโฟกัสสิ่งเดียวที่ยากกว่านั้นคือการเป็นบริษัทที่ตายไม่ได้พวกเขาแลกความเร็วกับความมั่นคงแลกชื่อเสียงของผู้นำกับระบบที่ยั่งยืนและยอมแลกกำไรระยะสั้นกับการรักษาสิ่งแวดล้อมเพื่ออนาคตเพราะพวกเขารู้ดีว่าศัตรูที่แท้จริงของธุรกิจไม่ใช่คู่แข่งทางการค้าแต่คือการเวลาครับบริษัทที่ชนะไม่ใช่คนที่วิ่งเข้าเส้นชัยคนแรกแต่คือคนที่ยังคงยืนอยู่ได้ในวันที่คนอื่นล้มหายตายจากไปหมดแล้วและนี่คือวิถีแห่งซูมิโตโมะอาณาจักรที่ไม่มีพระเอกมีแต่ตำนานที่เล่าขานผ่านกาลเวลาถ้าคุณชอบเรื่องราวธุรกิจที่ไม่ได้มีแค่ตัวเลขแต่มีจิตวิญญาณและประวัติศาสตร์ที่ลุ่มลึกแบบนี้อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ครับเพื่อที่คุณจะไม่พลาดเรื่องราวระดับโลกที่เราจะนำมาถอดรหัสให้ฟังในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ